เอ็นดูเขาเอ็นเราขาดใจดีกับคนอื่นมากไปจนตัวเองแทบไม่ไหวมอบความช่วยเหลือให้คนอื่นอย่างพอดีไม่ใช่ช่วยเหลือซะจนตัวเองลำบากเห็นใจคนอื่นมากเกินไปจนบางครั้งก็ลืมเห็นใจตัวเองการเห็นอกเห็นใจผู้อื่นเป็นเรื่องที่ดีแต่ควรอยู่ในขอบเขตที่พอดีไม่งั้นตัวเราเองก็จะไม่ไหวเองความใจดีต่อผู้คนเป็นสิ่งที่ดีแต่ต้องใช้ความใจดีให้ถูกที่และถูกเวลาและถูกคน